ำไปคนเดียว สวัสดีค่ะวันนี้เรามาจากสังขารด้วยวัดด้วยพลังงาน สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังลงจากสังขารคนขับคือคนนี้ ทุกๆปีนะคะ ถามว่าเก่งไหม ไม่เก่งค่ะ ไม่เก่งค่ะ แต่ไม่กระดุกกระดิก ครั้งแรก